ช่องไหนดิพูดอะไรกับช่องไหนเราจะไม่เล่นน้ำตรงนี้นะครับเราจะไปเล่นสระลงไปไหมลงไปเอาไปเดินเอาหนาลงเท้าห้ามพุดหนาสองรองเท้าเอารองเท้าไปเดินเล่นไปได้หนีขึ้น